ดีครับวันนี้ครับจะพามาออกหมายครับตกปรากฏเหมือนเดิมครับหมายเดิมครับวันนี้มากัน2 คนครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยนะครับว่าวันนี้จะได้ตัวไหมไปลุ้นกันเลยครับมาแล้วครับตัวแรกของเราเนี่ยมันครับมันใกล้ถึงห้องเจ้าของก็ข้างเราอยู่ไหนกันเก็บก่อนนะครับฝนย้อยฝนตกมาแล้วครับโดนครับสวยงามๆครับขอเก็บก่อนนะครับไหนแล้วครับ1 ตัวสวยงามๆครับติดตามกันต่อครับเก็บก่อนครับโอเคมาครับเก็บก่อนนะครับติดตามมันต่อครับไปแล้วครับ1 ตัวใส่ฟันน้ำนมครับโอเคครับติดตามกันต่อครับ
อืมมาแล้วครับนะครับเก็บกันนะครับ ขอตัวกลับก่อนนะครับ ไม่ไหวครับ น้ำมาแรงมาก ฝนตกแรงมากครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันครับ ว่าได้กี่แต้ม นี่ครับผลงานของเรา6 แต้มครับ ไม่ไหวครับ น้ำแรงมากไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ